แหมเพราะเธอเป็นโสดเนี่ยเธอก็ไม่อยากให้เห็นแบบคนเขารักกันเธอเลยยุยงให้เขาฟ้องกันคนอาจจะบอกว่าทะเบียนสมรสก็แค่กระดาษใบเดียวเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ไม่มีทะเบียนสมรสไม่ใช่เมียหลวงโดยชอบด้วยกฎหมายการมีทะเบียนสมรสมันทำให้มีความมั่นคงในชีวิตถ้าเกิดไปวอกกับคนอื่นทะเบียนสมรสเนี้ยจะแอคทีฟขึ้นมาเลยจากเป็นประกาศสิทธิ์เลยฮะเป็นเหมือนดาบอาญาสิทธิ์ที่สามารถฟาดฟันเข้ามาล่วงเกินหรือมาทำผิดได้บางเคสอย่างเงี้ยถ่ายรูปอยู่ในบ้านเนี่ยยังบอกว่าเมียเนี่ยเป็นป้าทำอาหารให้กินเลยฮะตายแล้วเป็นเมียไม่ใช่เมียก็เจ็บแล้วค่ะเป็นป้าอีกใช่ครับเป็นป้าปกติเราจะเข้าใจว่าเมียหลวงเนี่ยจะต้องแก่เมียน้อยเด็กๆไม่จำเป็นฮะสมัยนี้ชอบคนที่มีอายุก็เยอะเหมือนกันบางครั้งเคสเนี่ยเมียหลวง30เมียน้อย55อะไรอย่างเงี้ยมีนะฮะด้วยความที่ทนายคลุกคลีกับเมียหลวงเมียน้อยเราเห็นเคสมาเยอะถ้าเมียหลวงดูอยู่ทนายมีอะไรจะฝากบอกเขาไหมคะว่าแบบอย่าทำแบบนี้คือคุณค่าของทุกคนมันมีในตัวเองสิ่งที่อยากบอกก็คือโสด Society ซีซั่น 2 สนับสนุนโดยห้างทองอรสาทั้ง4สาขาในอำเภอเมืองอำเภอบ้านตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแขกรับเชิญของโสด Society EP นี้เป็นทนายค่ะแล้วเป็นทนายที่ได้ชื่อว่าเป็นทนายเมียหลวงนะคะต่อสู้เพื่อผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงนะคะขอต้อนรับทนายพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ได้รับเกียรติมากจากทนายนะวันนี้แบบเต็มที่เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่แค่ความสนุกความบันเทิงเราจะได้สาระความรู้ที่สอดแทรกความบันเทิงมากๆเพราะว่าทนายพัฒน์เป็นทนายเมียหลวงแต่ตามชื่อรายการของเราค่ะโสด Society เพราะฉะนั้นพี่ต้องขออนุญาตถามว่าทนายสถานะตอนนี้โสดอยู่ครับโสดแบบ 100% ครับ 100% ทำไมถึงโสดคะก่อนที่จะโสดก็มีมาก่อนเหมือนกันฮะมีคนรักมีเหมือนทั่วไปอะครับมีคนทั่วไปแต่ว่าจังหวะหนึ่งเราอาจจะเงื่อนไขข้อแม้ในการใช้ชีวิตอาจจะเยอะขึ้นเกี่ยวไหมว่าพอเราทำคดีเกี่ยวกับคนมีแฟนมีชู้มีอะไรเยอะๆแล้วเราก็เลยบอกโอ๊ยปลงละฉันไม่ไหวละฉันขอโสดดีกว่าก็เป็นส่วนหนึ่งครับมันทำให้เราเห็นตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจนคนสวยระดับนางงามนางเอกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เห็นหมดเลยครับค่ะเราก็เลยแบบอยู่เป็นอย่างเงี้ยดีกว่าก็สบายใจดีฮะสบายใจดีใช่ไหมคะแล้วอาชีพทนายกับความโสดมันมีข้อดีข้อเสียยังไงไหมคะถ้าความโสดเนี่ยก็คือความเป็นอิสระในการทำงานเราอาจจะไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องชีวิตคู่อาจจะโฟกัสเรื่องงานได้แทบ 100% แต่ความสิ่งที่มันเสียไปอาจจะเหงาบ้างอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเราทำแบบอยู่กับคดีอยู่กับเคสที่มันก็มีความเครียดเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องหาที่ผ่อนคลายแต่ไม่มีแฟนเดี๋ยวก็ไปคุยกับเพื่อนปรึกษาคนอื่นแทนแล้วมันมีไหมคะทนายด้วยความที่ทนายเป็นคนโสดแต่เราทำคดีผัวไม่มีหย่าร้างฟ้องชู้ต่างๆบางคนก็จะแบบสงสัยว่าอ้าวเธอมาทำเรื่องแบบเรื่องของคู่รักคนรักแล้วเธอเป็นโสดเธอจะไปเข้าใจหัวอกคนรักหรือเปล่ามันถามว่ามีไหมมีครับเราไม่สามารถที่จะเข้าใจสถานะของคนที่มีคู่เขาก็จะคิดอีกแบบนึงคนที่มีครอบครัวก็จะคิดอีกแบบนึงแต่คนโสดก็จะคิดอีกแบบนึงคนโสดส่วนมากก็จะรักตัวเองมากกว่าแต่คนที่เป็นมีชีวิตคู่เขาอาจจะโฟกัสเรื่องสามีเรื่องบุตรอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนบางคนคดีสามีเมียน้อยแต่บางคนภรรยาบางคนไม่ยอมหย่าเลยอ้างว่ามีลูกเด็กต้องการพ่ออะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะเข้าใจตรงนั้นเขาได้เหมือนกันโอ้แน่นอนเพราะว่าบางคนอาจจะทนอยู่เพราะว่าไม่ได้ทนอยู่เพื่อตัวเองทนอยู่เพื่อลูกไอ้ตัวนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะที่คนไม่มีคู่อาจจะไม่เข้าใจแล้วมันมีไหมคะที่คนอาจจะบอกว่าแหมเพราะเธอเป็นโสดเนี่ยเธอก็ไม่อยากให้เห็นแบบคนเขารักกันเธอเลยยุยงให้เขาฟ้องกันไม่มีครับเราไม่อยากให้ใครฟ้องใครเลยเราอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันจำเป็นจริงๆคนที่ควรจะรักกันมากที่สุดคือเราต้องรักตัวเองครับไม่อยากให้ใครมีน้ำตาครับอยากให้มันสวยงามอยากให้มันอบอุ่นฮะค่ะบางคนอาจจะบอกว่าคำว่าโสดอย่างที่เรานิยามก็คือเราอยู่ตัวคนเดียวแฮปปี้มีความสุขโสดในชีวิตจริงกับโสดทางกฎหมายก็ต่างกันใช่ครับโสดในชีวิตจริงก็คือไม่มีใครเนาะแต่โสดทางกฎหมายคำว่าสถานะโสดเนี่ยตามกฎหมายคือจะไม่โสดเฉพาะจดทะเบียนสมรสค่ะถ้าไม่จดทะเบียนสมรสนี่คือโสดหมดเพราะฉะนั้นเมียหลวงที่เป็นเมียหลวงทุกคนรับรู้แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็คือโสดเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ไม่มีทะเบียนสมรสไม่ใช่เมียหลวงโดยชอบด้วยกฎหมายเป็นแค่ภรรยาที่มาก่อนหรือเป็นแค่ภรรยาภาษากฎหมายใช้คำว่าภริยาถ้าเป็นภรรยาที่จดทะเบียนภริยาคือภรรยาที่จดทะเบียนใช่ครับแต่ถ้าเป็นสามีภรรยากันทั่วไปจะใช้คำว่าภรรยาแค่นี้ละต่างแล้วฮะสิทธิตามกฎหมายก็ต่างละค่ะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่า
ทะเบียนสมรสก็แค่กระดาษใบเดียวมองยังไงคะท่าน บางทีมันก็ไม่จริงฮะ บางทีศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงบางครั้งมันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเช่นการแต่งงานการมีทะเบียนสมรสมันทำให้มีความมั่นคงในชีวิตและโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่ามีการจดทะเบียนสมรสกันในทางกฎหมายก็คือคุณเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องทำกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปวอกแวกกับคนอื่นทะเบียนสมรสเนี้ยจะแอคทีฟขึ้นมาเลยเป็นตะกร้าสิทธิ์เลยฮะเป็นเหมือนดาบอาญาสิทธิ์ที่สามารถฟาดฟันคนที่เข้ามาล่วงเกินหรือว่ามาทำผิดได้ฮะเพราะฉะนั้นทะเบียนสมรสอาจจะไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียวในบางสถานการณ์ใช่ครับนะคะบางสถานการณ์ที่จำเป็นสำคัญมากๆใช่ฮะค่ะแล้วกฎหมายอะไรคะทนายที่คนโสดควรจะรู้กฎหมายที่คนโสดควรจะรู้เนี่ยมันก็เป็นกฎหมายทั่วไปนะฮะเพราะว่าเราทุกคนไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ใช้กฎหมายทั่วไปกันแต่ประเด็นว่าคนโสดควรจะรู้เนี่ยน่าจะรู้ว่าถ้าสมมติว่ามีการจดทะเบียนสมรสมันอาจจะมีสิทธิและหน้าที่บางประการที่จะไม่เหมือนคนทั่วไปเช่นเรื่องทรัพย์สินนะครับเรื่องความเป็นสามีภรรยาเช่นจดทะเบียนกันแล้วเราสามารถที่จะไปยุ่งกับคนนอกได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ต้องรู้ครับควรจะรู้ก่อนที่จะมีคู่แล้วถ้าสมมุติบางคนเขาบอกว่าเหมือนเขาอะเป็นโสดอยู่เวลาเนี้ยมีคนเข้ามาแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าคนนี้ไปจดทะเบียนสมรสกับใครหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าบางทีอย่างเราเห็นหลายเคสนะคะผู้ชายบอกว่าเธอฉันไม่มีทะเบียนสมรสหรือฉันมีแต่ฉันหย่าแล้วอะไรแล้วถ้าเขาพูดไปเรื่อยๆลอยๆไปคือเราไม่อยากให้เชื่อต้องใช้คำนี้ครับว่าคนจะมีคู่เนี่ยโดยหลักแล้วนะครับอายุก็จะอยู่ในระดับหนึ่งการตรวจสอบทะเบียนสมรสมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายฮะเช่นไปที่อำเภอกันนะฮะตรวจได้เลยคนนี้เป็นคนสำคัญในชีวิตเราถูกไหมฮะเราก็สามารถที่จะพาไปอำเภอได้ถ้าผู้ชายปฏิเสธเนี่ยมีแน่นอนถ้ามีแบบว่าปฏิเสธว่าถ้าเขาบอกว่าอ๋อฉันไม่เคยจดทะเบียนสมรสใครถ้างั้นเธอพาไปอำเภอไปคัดสำเนาให้ดูถ้าอ้างว่าไม่ว่างนู่นนี่อันเนี้ยใช่แน่นอนคือในยุคสมัยใหม่เนี่ยคนที่จะมีความรักกันส่วนมากจะผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็โดยมากๆเลยก็จะหลอกละครับก็พูดตรงๆว่าหลอกเช่นไม่มีคู่แยกกันมานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ตรงนั้นเขาอย่างเงี้ยบางทีครับบางเคสอย่างเงี้ยถ่ายรูปอยู่ในบ้านเนี่ยยังบอกว่าเมียเนี่ยเป็นป้าทำอาหารให้กินเลยฮะตายแล้วเป็นเมียไม่ใช่เมียก็เจ็บแล้วค่ะเป็นป้าอีกใช่ครับเป็นป้าเอาบางคนก็คารมผู้ชายนะเขาเรียกว่าอะไรมันแต่ผู้หญิงที่ถูกหลอกอย่างเงี้ยเชื่อว่าเป็นป้ามีอยู่จริงนะฮะแปลกจังแล้วที่สำคัญไม่ใช่ว่าอย่างสมมติมีผู้ชายเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาโสดไม่ได้จดทะเบียนกับใครอะไรก็แล้วแต่เราอยากรู้แต่เราก็ไม่กล้าจุงมือเขาไปแล้วเราเดินไปที่อำเภอก็ไม่ได้เราก็ต้องยังไงก็ต้องพาเขาไปเจ้าตัวจะต้องไปที่จริงมันต้องคุยกันด้วยความให้มันเรียบร้อยให้มันถูกต้องอะฮะมันต้องกล้าเผชิญความเป็นจริงนะครับเธอรักฉันไหมเธอจะอยู่กับฉันไหมเรามาคุยกันด้วยความให้มันถูกต้องนะครับนอกจากการตรวจทะเบียนสมรสสิ่งที่สำคัญที่สุดอยากให้ตรวจมากเลยคืออยากให้ตรวจเรื่องโรคครับตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องโรคมากนะครับอยากให้ตรวจมากๆเลยเรื่องโรคคืออันนี้แสดงว่าต้องซีเรียสจริงๆเพราะว่าทนายคือเกี่ยวกับกฎหมายทนายก็แน่นอนทะเบียนสมรสแต่สิ่งที่มันนอกเหนือกฎหมายที่จะทำให้ชีวิตพังเลยก็คือโรคครับอยากย้ำมากสุดคืออยากให้ทุกคนรักตัวเองนะครับหลายๆคนผู้หญิงเนี่ยบางทีเราเป็นภรรยาหลวงเราอยู่บ้านเลี้ยงลูกมาทำทุกอย่างดีหมดติดเชื้อไม่ว่าจะเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่หรือว่าแม้กระทั่งเป็น HIV เป็นเอดส์ตรงๆกันนะฮะมาจากความซื่อสัตย์มันมีเยอะครับแบบนี้พี่เป็นคนชอบดูพวกแบบคดีต่างๆต่างประเทศที่เขามีคนมาเล่าคดีเนาะหลายคนน่ะไปมีผู้หญิงแล้วก็ไปทำผู้หญิงท้องเนาะเสร็จปุ๊บให้ไปเอาออกผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยไม่เอาออกสุดท้ายมีการฆ่ากันจากแค่ความมักง่ายนะไปนอนไปเรื่อยๆสุดท้ายกลัวเมียหลวงรู้เพราะเมียน้อยท้องแล้วยังไงบอกให้เอาออกไม่เอาออกฆ่าทิ้งชีวิตก็พังชีวิตตัวเองพังชีวิตเมียน้อยก็ตายชีวิตเมียหลวงก็พังลูกก็มันเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นจริงด้วยนะแล้วเราก็เห็นตามหน้าสื่อข่าวครับมีเยอะแยะปัญหาเรื่องของชู้สาวเวลามีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นเนี่ยปัญหาเรื่องชู้สาวจะมาเบอร์หนึ่งละธุรกิจชู้สาวเรื่องหนี้สินเรื่องทรัพย์มรดกจะเป็นประเด็นชู้สาวเป็นประเด็นนึงเลยครับบางคนอาจจะบอกว่ากฎหมายบางทีไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนไม่ต้องแน่นอนเวลาที่ไม่มีปัญหาเราไม่จำเป็นที่ต้องรู้แต่เมื่อมีปัญหาเนี่ยกฎหมายเนี่ยคือตัวสำคัญมากๆที่จะทำให้เราแบบไอ้นี่มากๆแล้วอย่างนอกจากว่าจูงมือไปดูทะเบียนสมรสมันมีอะไรอีกที่เราจะต้องแบบถ้าคุณจะมีคู่
คือหลักของการมีคู่หลักๆเลยมันไม่ใช่การอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่เรื่องคนสองคนมันเป็นเรื่องของใครหลายๆคนเราอาจจะต้องไปเจอเพื่อนเขาไปเจอครอบครัวเขาการมาอยู่กับเราเป็นยังไงการโทรศัพท์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับความไว้ใจขนาดไหนเพียงใดนะฮะมันควรจะตรวจสอบเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันมันต้องเข้าใจกันนะฮะถึงมันต้องเทสได้ว่าเขามีความซื่อสัตย์ให้กับเราขนาดไหนที่เราถึงว่าจะเป็นคนนี้คือสามีเรานะคนนี้คือคนรักเรานะอย่าให้ความรักมันบังตาถูกต้องครับแล้วถ้าบางเคสที่คู่ของเราเป็นต่างชาติล่ะมันเคยมีมาปรึกษามีฮะคือต่างชาติเนี่ยบางคนหญิงไทยเนี่ยเห็นสามีต่างชาติอยากได้สามีเอาละนะฮะแต่บางครั้งเขามาจดทะเบียนที่บ้านเราจดง่ายครับจดปุ๊บเสร็จบินกลับไปเขาไม่กลับมาเลยกลายเป็นว่าเราติดทะเบียนสมรสต้องหาสามีใหม่เราจะจดได้ไหมมันก็ต้องหย่าก่อนทีนี้กลายเป็นว่าจะต้องเสียค่าทนายความดำเนินเรื่องเยอะแยะไปกันหมดครับกับต่างชาติเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีว่าเขาลงหลักปักฐานกับเราจริงหรือเปล่าครับไม่ใช่แค่แบบนี้แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเธอครับแล้วมันมีเคสแปลกๆอะไรไหมคะที่แบบเมียหลวงไม่เป็นเมียหลวงตามพิมพ์นิยมที่เราเห็นในละครเมียน้อยเป็นอีกแบบนึงคือมันมีเยอะมากนะครับแต่ว่าเคสที่ค่อนข้างที่จะเราจะต้องใช้คำว่ากรรมทำงานบางทีเนี่ยก่อนจะเป็นเมียหลวงมีทะเบียนสมรสเนี่ยก็แย่งเข้ามาแล้วพอวันนึงตัวเองมีทะเบียนสมรสเนี่ยบางครั้งสามีก็กลับไปหาคนเดิมต้องพูดง่ายๆว่าเวลาที่แบบแอบกินกันแอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกครับแต่สุดท้ายคนเนี่ยมันยากที่จะเข้าใจกันพออยู่ด้วยกันเต็มร้อยอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาก็อาจจะกลับไปหาลูกกลับไปหาภรรยาเก่ากลายเป็นเมียหลวงกลายเป็นตัวเองก็ต้องมาช้ำใจในฐานะเมียหลวงแล้วมีไหมคะเมียหลวงปกติเราจะเข้าใจว่าเมียหลวงเนี่ยจะต้องแก่เมียน้อยเด็กๆไม่จำเป็นฮะสมัยนี้ชอบคนที่มีอายุก็เยอะเหมือนกันบางครั้งเคสเนี่ยเมียหลวง30เมียน้อย55อะไรอย่างเงี้ยมีนะฮะแล้วผู้ชายเท่าไหร่คะถ้าเมียหลวงอายุ30กว่าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงผู้ชายเด็กเราก็ไปเอาเมียน้อยที่แก่กว่าใช่ครับมีฮะเพราะอะไรคะอาจจะเรื่องของเราต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้เงินมันเป็นเรื่องปัจจัยสำคัญความรักอาจจะรักกันในระดับนึงแต่พอมันมีปัญหาเรื่องเงินความสบายอย่างเงี้ยฮะมันก็เปลี่ยนได้มันก็เหมือนเขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจากฝ่ายผู้หญิงบางทีผู้หญิงที่อายุเยอะเรื่องของฐานะทางการเงินเขามั่นคงแล้วเขาอาจจะซัพพอร์ตได้มันก็อาจจะทำให้เปลี่ยนใจได้เหมือนกันเราจะรู้จักทนายพัฒน์ก็คือเป็นทนายเมียหลวงแล้วมีผู้ชายไหมคะลูกความที่เป็นผู้ชายมามีครับแต่ว่าน้อยมากสมมุติว่าเราฟ้องชู้ที่เป็นเมียน้อยเนี่ยประมาณ100จะมีที่แบบสามีไปฟ้องชายชู้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 2-3 รายน้อยมากครับ 2% อะไรประมาณนี้ครับค่อนข้างจะน้อยแล้วฟ้องได้ไหมคะฟ้องได้เหมือนกันครับฟ้องได้เหมือนกันมันสามารถอนุมานได้ไหมคะว่าผู้หญิงไทยไม่ค่อยมีชู้คือตอนที่ทำทนายใหม่ๆช่วงใหม่ๆเนี่ยอาจจะเคสฟ้องเริ่มน้อยแล้วเราได้รับโทรศัพท์การปรึกษาเนี่ยร้องเรียนเข้ามาเนี่ยคือผู้หญิงเป็นชู้แรกๆจะน้อยฮะแต่ช่วงนี้เริ่มเยอะขึ้นผู้หญิงจะไปเป็นชู้เยอะขึ้นนะฮะเพราะอะไรคะทนายวิเคราะห์ว่าเทรนด์เหรอสังคมมันผมมองว่าสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงอาจจะต้องฟังผู้ชายอย่างเดียวแต่สมัยใหม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วก็เราต้องเข้าใจว่าประชากรผู้หญิงของเราค่อนข้างที่จะเยอะกว่าผู้ชายอัตราส่วนอาจจะไม่1:1อะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะแบบ1:50 1:70ประมาณนี้เลยอย่างเรารู้กันว่าทนายพัฒน์ก็คือทนายเมียหลวงแล้วเรามีว่าความให้เมียน้อยที่เป็นคนดีบ้างไหมคะเราไม่รับจ้างเมียน้อยฮะชัดเจนเลยชัดเจนฮะแล้วถ้าเขาบอกว่าเขาถูกหลอกมาเขาก็เป็นคนดีนะมีเหตุผลมาให้เราดูสำหรับผมเนี่ยการถูกหลอกผมว่ามันเป็นการกล่าวอ้างที่ง่ายแต่มันยากต่อการรับฟังนะฮะเพราะว่าทะเบียนสมรสมันสามารถที่จะตรวจสอบได้ครับเราต้องใช้ชีวิตไม่ประมาทเราต้องไม่เชื่อใครไม่ใช่เรามาอ้างต่อศาลหรือมาอ้างต่อนักกฎหมายว่าเวลาเรามาศาลเราต้องมาแบบเราทำทุกอย่างให้มันเต็มที่แล้วเราจะอ้างได้แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเช่นผู้ชายบอกมันมีแต่ผู้ชายบอกแล้วเราจะเอามาตรฐานไหนนะฮะเป็นเครื่องชี้วัดสังคมถ้าทุกคนมาศาลอ้างอย่างเดียวเพื่อให้ชนะคดีบอกว่าไม่รู้นะไม่รู้แล้วศาลก็ต้องยกฟ้องไปหมดแล้วเราจะมีกฎหมายไว้ทำไมเราจะมีคำว่าทะเบียนสมรสไว้ทำไมอย่างเงี้ยครับคือบางทีเรื่องบางเรื่องอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ในเมื่อคุณสามารถที่จะรู้ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดผู้ชายเขาบอกว่าเขาโสดปะจูงมือกันไปแต่มันก็จะมีค่ะทนายบางคนเขาจะรู้สึกว่าเธอไม่เชื่อใจฉันหรอเธอไอ้นู่นนี่นั่นแต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นแปลงนะถ้าเกิดคนที่เขาสนจริงเขาไปเธอปาเราทำให้มันถูกต้องนะทั้งเธอและฉันใช่ครับแต่ถ้าคนไหนเล่นใหญ่โวยวายอันนี้ขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ต้องมีอะไร ต้องมีแหละฮะต้องมีอะไรสักอย่างนึงนะฮะ ต้องมีอะไรแล้วอย่างเคสอะไรที่แบบมีไหมคะที่ว่าความไม่ดิบดีสุดท้ายกลับไปดีกันมีก็ต้องพูดอย่างนี้มีบางเคสเนี่ยฟ้องร้องกันแต่มาด้วยกันก็มีมาศาลด้วยกันผัวกับเมียฟ้องกันอย่างเงี้ยฮะฟ้องเรื่องลูกเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยแบ่งสินสมรสกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมาศาลมาด้วยกันหมายถึงนั่งรถคันเดียวกันมาใช่ฮะอ้าวแล้วเขาจะฟ้องทำไมอะคะไม่ทราบจริงๆฮะแต่มาจริงๆแบบนั้นจริงๆแล้วเวลาขึ้นว่าความก็ว่ากันไปด่ากันไปด่ากันมานะฮะว่ากันไปแต่เวลากลับก็กลับด้วยกันแล้วก็มาด้วยกันอุ้ยเหมือนเล่นละครเลยอ๋อคนเรามันเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของบางครั้งมันมีอารมณ์ด้วยฮะอารมณ์ด้วยเหมือนกับบางทีวันนี้หย่าไหมหย่ากันไหมหย่าไปต่างคนต่างอารมณ์ไปหย่ากันสุดท้ายก็กลับไปอยู่ด้วยกันก็มีอย่างนี้แหละครับมันก็เหมือนกันแล้วเขาจะเสียเวลาเสียเงินเสียอะไรทุกอย่างไปเพื่ออะไรมันเป็นเรื่องอารมณ์มากกว่าครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ทำหน้าที่ในฐานะทนายเราก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดส่วนเขาจะกลับไปดีกันหรืออะไรไงทนายก็แล้วแต่เขาละครับแล้วแต่เราก็คงทำอะไรไม่ได้และนอกจากคดีผัวเมียทนายรับว่าความคดีอื่นมีไหมคดีอื่นก็ทำครับมีอะไรบ้างที่ทำก็ทั่วไปอะครับคดีช่อโกงลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยฮะทำร้ายร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าอาจจะทำเฉพาะเรื่องนี้เฉพาะอาจจะโดดเด่นเพราะคนรู้จักว่าเพราะว่าคนเห็นเป็นข่าวว่าอันเนี้ยแหละคือตัวแทนของเมียหลวงใครมีปัญหาผัวเมียมาเลยจ้ามาที่ทนายพัฒน์นะรับรองคลี่คลายได้ด้วยดีลงเอยด้วยดีเนาะแล้วก็อย่างที่มันมีข่าวบางข่าวว่าคนดังต่างๆรู้มันมีเคสที่เกิดขึ้นจริงบางคนที่ใช้ชีวิตอยู่เป็นเหมือนผัวเมียกันแล้วก็ทำงานมาด้วยกันสุดท้ายแยกย้ายกันไปเติบโตกลับมาฟ้องร้องทรัพย์สินที่ทำมาระหว่างที่อยู่กินกันคือทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างสมรสก็คือมีทะเบียนสมรสเราเรียกว่าสินสมรสอันนี้แบ่งคนละครึ่งนะฮะแต่ทรัพย์สินที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาหรือว่าอาจจะไม่อยู่กันฉันสามีภรรยาแต่ว่าอยู่แบบเพื่อนก็ได้ครับแล้วก็เจตนาที่จะนำทรัพย์สินนั้นมาเป็นส่วนกองกลางอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนหุ้นส่วนแต่มันเป็นหุ้นส่วนชีวิตนะฮะทีนี้เวลาเลิกลากันก็ต้องแบ่งกันตามสัดตามส่วนเหมือนกันครับอ้าวแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าอ้าวอันนี้มันเหมือนในเคสที่เคยผ่านมาเราเห็นนะว่าผู้หญิงก็ดูออกหน้าในการทำงานแล้วผู้ชายก็คือไม่ได้เป็นออกหน้าแต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังใครเป็นคนทำอะไรมากกว่ากันอันนี้ต้องดูพยานหลักฐานแล้วก็เจตนาของทั้งคู่ด้วยว่าทั้งคู่เนี่ยตกลงกันว่ายังไงนะฮะบางครั้งเนี่ยภรรยาสมมุตินะฮะภรรยาอยู่บ้านทำกับข้าวเลี้ยงลูกทุกอย่างเลยแต่ไม่มีทะเบียนสมรสสามีไปทำมาได้เงินมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนึงเลิกลากันแล้วผู้หญิงต้องไปแต่ตัวแบบนี้มันก็ไม่แฟร์ถูกไหมฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูครับดูบริบทเช่นมีการช่วยเหลือกันขนาดไหนคนนึงทำงานนอกบ้านคนนึงทำงานในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนอาจจะมองว่าผู้ชายไปทำงานซึ่งเป็นงานที่เราเห็นว่าเขาคือทำงานแต่ผู้หญิงอยู่แต่บ้านแต่การอยู่แต่บ้านของเขาก็คือทำงานก็คือดูแลลูกเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบถ้าคุณจะบอกว่าผู้หญิงไม่ทำอะไรเลยนั่งนอนอยู่แต่บ้านมันก็คงไม่ใช่ถูกต้องครับเนาะมันก็ต้องดูเหตุและผลดูแต่เคสแต่ละเคสแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าข้อตกลงของคู่นั้นจริงๆเนี่ยเขาตกลงกันไว้ว่ายังไงเป็นสัดเป็นส่วนเลยคนนี้มีเงินเดือนให้สมมตินะฮะมีเงินเดือนบริษัทเลยส่วนอันนี้แยกกันชัดเจนว่าเป็นชื่อของคนนี้ให้เธอไปหรืออันนี้แบบอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องดูคู่นั้นจริงๆต้องดูรายละเอียดต่างๆเพราะว่าถ้าบอกว่าทรัพย์สินหามาได้ระหว่างอยู่กินกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูว่าถ้าเกิดเธอได้เงินเดือนมันมีการว่าจ้างเป็นเดือนอันนี้ก็ชัดว่าเธอก็มีรายได้นี่เนาะมันก็ต้องจะเป็นส่วนตัวของใครของมันชัดเจนและอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีบางคนที่รู้สึกเลยว่าโหการที่จะมีคู่เนี่ยมันก็มีความสุ่มเสี่ยงนะถ้าเกิดฝ่ายตัวเราหาเงินได้มากกว่าแล้วเขาสบายใจที่จะแบบทำสัญญาก่อนสมรสอันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกไหมคะที่ว่าก็เป็นหนึ่งครับเพราะว่ากฎหมายก็ให้อำนาจในการที่ทำสัญญาก่อนทำสัญญาก่อนสมรสทำสัญญาในระหว่างสมรสและก็เวลาหย่าก็ทำสัญญากันกฎหมายให้อำนาจทำได้หมดเลยครับแล้วคนทำไหมคะคนไทยค่อนข้างเข้าถึงน้อยเราต้องเข้าใจว่าคนไทยเข้าถึงกฎหมายน้อยแต่ว่าถ้าเคสสัญญาก่อนสมรสอะไรพวกนี้จะมีของต่างชาติใช่วิเห็นฟรีนับของดาราฮอลลีวูดประมาณนั้นหญิงไทยกับชายต่างชาติอันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นเยอะครับเห็นเยอะเพราะต่างชาติเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนเขาคุยให้เคลียร์ก่อนเพราะบางทีมันก็มีความระแวงว่าเธอจะมาเอาทรัพย์สินของฉันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นฉันขอเคลียร์ให้ทุกอย่างใช่ครับเขาชัดเจนครับต่างชาติค่อนข้างชัดเจนแล้วก็คนไทยยังไม่ค่อยทำไม่ทำเพราะอะไรคะคือบางครั้งการทำชัดเจนแต่ว่ามันอาจจะส่งผลว่าเธอไม่ไว้ใจฉันหรออะไรอย่างเงี้ยคนไทยค่อนข้างคิดเล็กคิดน้อยฮะมันคือความแบบเราเป็นคู่กันแล้วไม่ไว้ใจหรือไงประมาณนั้นครับแต่เวลามาฟ้องร้องกันก็จะมาขอแต่ความเห็นใจแต่บริบทกฎหมายเราไม่สามารถที่จะให้แบบนั้นได้ก็ค่อนข้างเสียเปรียบกัน
เพราะอย่างที่บอกค่ะบางคนอาจจะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจริงๆเปิดเผยเลยทุกคนรู้มีลูกด้วยกันแต่สุดท้ายผู้ชายไม่ได้เซ็นทะเบียนสมรสให้ครับสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในฐานภรรยาไม่มีทะเบียนสมรสที่จะไปยันกับใครได้ คนที่มาทีหลังน่ะอาจจะเป็นเมียแบบที่ถูกต้องบางครั้งเนี่ยมาก่อน10 ปี20 ปีมีลูกด้วยการจัดงานแต่งใหญ่โตนะฮะก็กลายเป็นเมียน้อยได้เพราะคำว่าเมียน้อยเมียหลวงมันไม่ได้วัดกันที่มาก่อนหรือมาหลังมันวัดกันที่ว่าใครมีทะเบียนสมรสครับบางทีอยู่กับเรามา20 ปีบางเคสนะครับอยู่กับเรามา20 ปีเจ็บใจมากครับมีลูกมาทิ้งทุกอย่างจากพ่อแม่มาทิ้งหน้าที่การงานมาดูแลผู้ชายมาดูแลครอบครัวนะฮะดูแลบ้านทุกอย่างเรียบร้อยแต่วันนึงเข้าไปกับผู้หญิงเจอกันไม่เกิน 2-3 เดือนเข้าไปจดทะเบียนกันอย่างเงี้ยครับเศร้าเนาะแล้วเราก็จะกลายเป็นเมียน้อยใช่ครับถ้าเรากลับไปยุ่งกับผู้ชายคนนั้นเพราะเขามีทะเบียนสมรสเราก็กลายเป็นเมียน้อยโดนฟ้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับเคยมีเกิดขึ้นไหมคะมีฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันส่วนมากคดีลักษณะแบบนี้จะจบกันที่การเจรจามันก็จบกันแบบนี้แหละครับเจรจาแต่ว่ามันเป็นเราโดนเขาฟ้องโหแค่มีคดีมันเจ็บใจตรงที่แบบเฮ้ยฉันมาก่อนแล้วสุดท้ายมาถูกฟ้องในฐานะเมียน้อยครับมันรู้สึกมันก็เซ็งนะคะคือบางครั้งเนี่ยมันเจ็บด้วยความเป็นใจครับบางครั้งอาจจะบางคนก็อ้างว่าไอ้สามีโดนของเราจะได้ฟังสามีโดนของโดนคุณไสยโดนมนต์ดำนะฮะแล้วก็เขาโดนหลอกผู้ชายโดนหลอกโดนเมียน้อยหลอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมายไม่มีใครหลอกใครได้อายุก็ประมาณนึงหน้าที่การงานประมาณนึงอะไรอย่างนี้แล้วเราไม่เชื่อเรื่องแบบนั้นนะครับแต่ว่าบางทีคนที่เป็นเมียนะครับเขาก็ยังคิดแบบนั้นอยู่แต่ความเป็นจริงมันก็ชัดเจนอยู่แบบเนี้ยทำไมเขาถึงเชื่อทนายว่าส่วนมากหรือเขาถูกผู้ชายปั่นหัวเหรอคะหรือยังไงผมมองว่าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงบางทีบอกว่าโดนหลอกไปจดทะเบียนสมรสการจดทะเบียนสมรสทำที่อำเภอในเวลาราชการมีเจ้าหน้าที่มีหนำซ้ำมีพยานด้วยนะฮะแล้วก็สอบถามว่าอยู่กินกันมากี่ปีเขาจดสัญญาก่อนสมรสให้อะไรอย่างเงี้ยฮะว่าอะไรยังไงเรียบร้อยอยู่แล้วไม่มีใครหลอกใครได้เลยครับมีแต่เราหลอกตัวเองหลอกใจตัวเองไม่ยอมรับความเป็นจริงโอ้อันนี้ก็ยากเลยนะคะแล้วมีไหมคะทนายที่ว่ามาปรึกษาทนายก็แบบว่าปรึกษาอยู่ดีๆสุดท้ายแบบไปละกลางคันกลับไปดีกับแฟนแล้วเราก็กลายเป็นอย่างที่บอกกินอาหารหมาเลยมีทุกรูปแบบเราต้องการคนที่ถ้าจะฟ้องต้องตัดสินใจให้แน่ก่อนนะครับว่าจะฟ้องเพราะว่าการฟ้องไปปั๊บเนี่ยสมมติว่าฟ้องเมียน้อยเราไม่ฟ้องสามีหรอกครับเราไม่ฟ้องสามีเราฟ้องเมียน้อยแต่ว่าหมายศาลเนี่ยไปถึงเมียน้อยหรือหนังสือเตือนชู้เนี่ยไปถึงเมียน้อยปั๊บเนี่ยรู้เลยครับว่าถึงไม่ถึงเนี่ยผัวกลับมาบ้านด่าเลยฮะรู้เลยครับนี่ถึงแน่นอนไม่ต้องมาถามทนายเลยว่าถึงหรือยังผัวกลับมาด่าเมื่อไหร่นี่คือเรียบร้อยโอ้เศร้าแล้วพอเมียน้อยก็ต้องไปเล่าให้สามีฟังว่าทำไมมันเป็นเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทีนี้ผู้ชายก็ต้องแก้ปัญหาถามว่าเขาจะด่าเมียน้อยไหมไม่ฮะโดยหลักแล้วไม่ด่าเมียน้อยฮะด่าเมียหลวงทีนี้กลายเป็นบ้านแตกเลยฮะด้วยความที่ทนายคลุกคลีกับเมียหลวงเมียน้อยเราเห็นเคสมาเยอะถ้าเมียหลวงดูอยู่ทนายมีอะไรจะฝากบอกเขาไหมคะว่าแบบเธออย่าทำแบบนี้มันจะเป็นปัญหาหรืออยากจะทำยังไงให้เมียหลวงดูมีคุณค่าขึ้นคือคุณค่าของทุกคนมันมีอยู่ในตัวเองสิ่งที่อยากบอกก็คืออยากให้ทุกคนเคารพกฎหมายทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเขาผิดว่ากันไปตามผิดก็คือฟ้องร้องว่ากันไปไม่ควรจะไปโพสต์ด่านะครับเพราะอันเนี้ยมันผิดกฎหมายอาญาโดนได้ถูกไหมฮะหรือบางครั้งเนี่ยเราไปไล่ฟ้องเมียน้อยนะฮะสุดท้ายแล้วไล่ฟ้องคนที่1ผ่านไปอีก3 ปีคนที่2คนที่3คนเจ้าชู้แก้ยากมากครับแล้วหลายเคสเนี่ยเหมือนที่เกิดตอนแรกคือบางเคสเนี่ยนะครับสามีเป็นคนเจ้าชู้มากไปซื้อบริการมาแล้วแจ็คพอตไปตรวจกันแล้วสามีมีเชื้อ HIV อย่างเงี้ยครับแล้วในความที่สามีเนี่ยเป็นคนหล่อแล้วก็ถามเราซึ่งเป็นภรรยาว่าเราอยู่ต่อกันแบบนี้ต่อไปได้ไหมอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นผู้หญิงอ่ะเรามีทะเบียนสมรสเราจะรู้สึกยังไงคือไม่ใช่แค่ตัวเธอมันคงกระอักกระอ่วนน่าดูไม่ใช่แค่มีชู้ยังติดเชื้อมาอีกแล้วยังมากับสมซานกลับมาหาแล้วขอให้อยู่เหมือนเดิมต่อไปอย่างเงี้ยครับแล้วเขาตอบยังไงคะอยากรู้ยังไงเคสเนี้ยเมียหลวงบอกเลยครับว่าเซโนฮะไปแล้วครับไม่เอาแล้วฮะขออนุญาตถามเมียหลวงไม่ได้ติดเชื้อใช่ไหมคะไม่ติดครับก็ตรวจแล้วก็เช็คโชคดีไปไม่งั้นนี่กลายเป็นแบบโดนนอกใจแถมตัวเองติดเชื้ออีกครับอันนั้นเคสนั้นอาจจะเป็นเคสที่แบบเชื้อเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่อยู่ในสถานะที่แพร่ได้โชคดีฮะถือว่าโชคดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะตกลงปรงใจกับใครต้องคิดให้ดีกลับกันค่ะเราจะไม่ได้ฝากแค่เมียหลวงเพราะเมียหลวงคือผู้ถูกกระทำเนาะในพาร์ทที่เรามาฟ้องร้องกันในเคสพวกนี้ฝากถึงผู้ชายค่ะ
ทนายเจอเยอะคือผู้ชายเนี่ยส่วนมากในการฟ้องร้องกันเนี่ยผู้หญิงกับผู้หญิงมาศาลปั๊บทะเลาะกันเลยผู้ชายมาไหมไม่มาผู้ชายหนีแล้วก็หนีปัญหาแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรในปัญหาคือว่าบางทีเหมือนแก้ปัญหาไม่ได้บางคนเรียนมาสูงมากบางคนหน้าที่การงานดีมากบางคนไม่เคยใช้ชีวิตสัมสอนเลยแต่มาติดกับเมียน้อยบางคนกลายเป็นแก้ปัญหาปมนี้ไม่ได้ก็มีนะฮะแก้ไม่ได้เลยก็มีแต่ว่าอยากให้แก้ปัญหาครับปัญหามันเกิดที่ผู้ชายมันก็ควรที่แก้เพราะผู้ชายนะผู้หญิง2คนเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยมาทะเลาะกันบางทีมองหน้าไปศาลไม่มองหน้ากันเลยก็มีเกลียดกันแบบทั้งที่ไม่เคยคุยกันเลยเกลียดกันแล้วอย่างเงี้ยฮะเพราะผู้ชายคนเดียวโอ้ใช่แล้วผู้ชายพวกนั้นจะมีวาทศิลป์ที่เป็นเลิศที่จะหลอกพูดดีมากฮะเท่าที่อ่านเท่าที่ดูสตอรี่ของคนที่เจ้าชู้เนาะคำพูดดิจ๋าหวานทุกคำพูดดีมากเนียนมากเหมือนดีหมดจ๋าอะไรอย่างเงี้ยเขามีเสน่ห์นะถึงทำให้คนแบบว่าถึงทำให้ผู้หญิง2คนมาตีกันได้ครับเคิร์มนะคะแล้วก็คนบอกว่าตัดสินใจละฟ้องชู้มันจะต้องทำยังไงบ้างคะฟ้องชู้เนี่ยต้องมีหลักฐานก่อนนะครับว่าหลักฐานเราเนี่ยเพียงพอที่จะฟ้องได้ไหมตอนนี้หลักกฎหมายเนี่ยปรับในยุคสมัยใหม่นะฮะก็คือไม่ว่าจะชู้จะเป็นเพศไหนก็สามารถฟ้องกันได้ชายหญิงหญิงชายหญิงได้หมดแล้วครับทุกวันนี้นะครับแต่ว่าต้องมาดูว่าเขาล่วงเกินคู่สมรสของเราในทำนองชู้สาวไหมหรือเขาแสดงตนโดยเปิดเผยกับคู่สมรสเราทำนองชู้สาวไหมเนี่ยแบ่งเป็น2อันทีนี้หลักฐานเนี่ยก็ต้องมีรูปถ่ายหลักๆควรจะเป็นรูปถ่ายวิดีโออะไรที่มันชัดเจนนะครับพยานบุคคลเป็นประเด็นรองหลักฐานการแชทก็เป็นประเด็นรองหลักฐานการโอนเงินก็เป็นประเด็นรองหลักฐานอื่นแค่ประเด็นรองแต่หลักๆที่อยากได้ในการที่เราทำคดีมาเราเห็นเลยว่าอันนี้โอกาสชนะหรือแพ้เนี่ยคือรูปถ่ายกับวิดีโอก็คือต้องไปตามหรือไปจ้างใครถ่ายทำยังไงก็ได้ให้มันได้มาอันนี้คือสิ่งแรกเพราะฉะนั้นถ้าสมมติผู้หญิงที่ดูอยู่ฉันเริ่มแปลกๆแล้วมันมีอะไรมันมีกลิ่นอะไรแปลกๆทริคในการที่จะจับชู้เซนส์เลยฮะอันดับแรกคือเซนส์ผมเชื่อว่าผู้หญิงไทยคนที่เป็นเมียหลักๆรู้เลยฮะถ้าสนใจสักนิดนึงเนี่ยจะรู้เลยสามีเคยทำแบบนี้กับเราทุกวันเคยอยู่บ้านทุกวันไม่เคยแบบเนี้ยเอาวันนี้สามีปกติอยู่บ้านเหมือนลุงคนนึงวันนี้จู่ๆขึ้นมาใส่รองเท้าผ้าใบละใส่กางเกงทำไมอยากเป็นเด็กทาแป้งแล้วทำไมมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็สัมผัสได้ครับเซนส์นี่รู้เรื่องแล้วฮะผู้หญิงเพราะเธอปล่อยตัวกับฉันแต่ทำไมเธออยู่ดีเธออยากหล่อขึ้นมาใช่ครับมันมีอะไรที่แปลกขอให้เอ๊ะใจไว้ก่อนครับค่ะอันนี้ก็น่ากลัวนะสำหรับคนมีคู่แต่อย่างน้อยเนาะก็ทำไว้ก่อนที่มันจะบานปลายไปใหญ่เนาะแล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงไทยนะบางคนเขาก็แบบถ้าจุดเริ่มต้นยังไม่ได้หรือบากกว่าแรงผู้หญิงหลายๆคนก็ตัดสินใจว่ายังไม่ต้องหย่าหรอกจะทนครับลูกใช่ไหมคือเราเข้าใจอย่างนี้ครับว่าสมัยก่อนโบราณมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่เราก็ไม่อยากให้เรามีหลายคู่เนาะมีแค่คู่เดียวอยู่กันนานๆพยายามอยู่อย่างเงี้ยอันไหนที่อดทนได้ก็อดทนเผื่อเขาจะกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผู้หญิงค่อนข้างที่จะอดทนฮะอดทนจริงๆแล้วมีที่มาปรึกษาทนายทนายบอกว่าแบบยังไม่ฟ้องให้เขามาหรือว่าลองหันกลับไปคุยกันก่อนมีแม้กระทั่งว่าเราเรียกสามีมานั่งคุยอย่างเงี้ยฮะแล้วเราเป็นคนกลางให้ไม่ต้องไปถึงศาลเลยแล้วนั่งคุยให้ฟังว่ามีเคสนึงเราฟ้องมือที่3ทีนี้มือที่3ค่อนข้างมีตังค์ทีนี้ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็อยู่กับผู้ชายมาหลายปีมีลูกกัน2-3 คนก็อยู่กันมา 15-16 ปีก็เลยให้เล่าว่าเนี่ยลองดูผู้หญิงเขาจะฟ้องวันนี้เขาจะฟ้องพี่ผู้ชายคิดยังไงทำไมพี่มีความสุขไหมพี่มีความสุขไหมลองเปิดใจให้ฟังหน่อยเราดูว่ามันเป็นนิสัยที่มันน่าจะอยู่ด้วยกันได้นะครับเขาบอกว่าผู้ชายผมสอบถามเขาเนี่ยเขาบอกว่าพูดตรงๆนะว่าเวลากลับบ้านมากำลังจะเข้าบ้านเนี่ยพอไปทำผิดมาแล้วอ่ะมันไม่รู้จะแก้ยังไงเลยเมียทำกับข้าวให้ลูกทานอยู่ที่บ้านนะครับกลับมาต้องตอบเมียว่ายังไงบางทีเดินมาเหมือนกับคนมันเพิ่งทำความผิดครั้งแรกอ่ะมันก็จะเหมือนแบบเหม่อลอยมาเหมือนไม่ได้สติอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็รู้สึกว่าเจ็บเหมือนกันแต่บางครั้งพอผู้หญิงคนใหม่มามันก็แก้ไม่ได้บางทีมีการขู่ว่าถ้าเลิกจะบอกเมียนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็แก้ยากเหมือนกันนะครับมันมีหลายอย่างมากจริงๆใช่เห็นแบบที่เวลาฆ่ากันเนี่ยชอบแบบว่าขู่หรือแบบฉันท้องนะฉันจะไปบอกเมียเธอสุดท้ายตกลงกันไม่ได้สุดท้ายก็ฆ่าครับมันเป็นเคสที่น่ากลัวมากๆและนอกจากเคสพวกอย่างเงี้ยมีเคสอันไหนน่ากลัวอีกไหมคะ
เคสที่น่ากลัวขอยกเป็นตัวอย่างของคดีอาญาแล้วกันเคสของภรรยาแล้วกันสามีเนี่ยมีเมียน้อยสามีชอบมนุษยมแบบเด็กเมียก็ไม่ค่อยอะไรมากมายสุดท้ายแล้วเกิดในครอบครัวตัวเองเราจะเจอเยอะนะครับจะมีอยู่แบบเงียบๆอะครับคือประมาณว่าเขาชอบแบบเนี้ยแล้วมันจะเกิดกับคนใกล้ตัวเกิดกับหลานเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่ากลัวครับกระอ่วมมากนะคะมีเคสหนึ่งหลานเนี่ยบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยมาแอบส่องดูอาบน้ำตอนอาบน้ำแล้วก็ไปตรวจดูในเป็นบ้านจัดสรรนี่ไงฮะไปตรวจดูมีการเจาะจริงๆเจาะดูจริงๆก็มีการแอบถ่ายนู่นนี่นั่นกันทีนี้โดยความที่เมียหลวงเนี่ยมีลูกสาวอยู่เหมือนกันก็เลยกลัวเป็นคนร้ายเปิดออกมานี่คือผัวตัวเองโอ้ตายเจ็บปวดไม่รู้จะเจ็บฝั่งไหนเลยนะคะไม่รู้จะเจ็บฝั่งแบบมันแต่เคสนี้เมียหลวงไม่เอาฮะไม่เอาไว้เลยฮะไม่เอาผู้ชายอย่างเดียวครับแจ้งจับด้วยฮะใช่ค่ะแจ้งจับอย่างเดียวเลยครับไม่ยอมเพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่แอบดูแล้วถ้าปล่อยต่อไปมันจะไปมันจะเยอะแล้วเราก็มีลูกสาวด้วยถ้าคนมาทำกับลูกสาวเราแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงโอ้โหเจ็บปวดแต่อย่างนี้นี่ก็แปลกนะคะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะโลกมันก็เปลี่ยนไปบางทีเราอาจจะบอกว่าคนที่เป็นชู้โตแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีเด็กๆใช่ไหมคะครับเด็กๆที่มาเป็นเคยมีเคสที่แบบฟ้องชู้แล้วชู้เป็นเด็กคือมีครับแล้วทำยังไงคะต้องฟ้องยังไงคือตามหลักกฎหมายมันก็ฟ้องเหมือนกับผู้ใหญ่นี่แหละครับเพียงแต่ว่าสมมติว่าต่ำกว่า20ปีเนี่ยซึ่งเป็นผู้เยาว์เนี่ยกฎหมายให้อำนาจอาจจะให้ฟ้องบิดามารดาผู้ปกครองได้ด้วยอาจจะตัวเด็กโดนด้วยพ่อแม่คนที่ดูแลก็โดนฟ้องด้วยตามกฎหมายอย่างนี้ครับอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าแบบดูแลลูกหลานก็เราก็ต้องแบบระมัดระวังคอยระมัดระวังแนะนำทีนี้มันก็พูดยากอยู่เหมือนกันบางคนก็ไม่อยากฟ้องเนื่องจากหนึ่งเด็กคนที่เป็นมือที่3หรือว่าเป็นเมียน้อยเนี่ยอายุ17ปีต่ำกว่า18นะครับไปพรากผู้เยาว์สามีไปพรากผู้เยาว์เป็นความผิดทางอาญาถ้าเราเป็นเมียหลวงไปฟ้องเมียน้อยแม่ของผู้หญิงก็คงไม่ยอมถูกไหมฮะก็ต้องมาฟ้องผู้ชายก็ต้องมาแจ้งจับผู้ชายมีหน้าที่การงานที่ดีเป็นเสาหลักของครอบครัวพังกันหมดโอ้โหนี่มันไม่รู้จะไปฟ้องเขาฟ้องชู้พ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็มาฟ้องผู้ชายต่อเงินผู้ชายทำงานหาได้ก็ต้องมาเลี้ยงครอบครัวก็ไม่ได้ก็กลายเป็นมันก็อักขระน่าดูเลยนะคะมันโหดมากๆมันก็พูดยากอะครับเหมือนผมบอกว่าบางทีเราเป็นคนโสดอะเนาะเราเป็นคนโสดเราก็ไม่เข้าใจเขาแต่บางทีเลือกความถูกต้องกับมันก็ต้องพังบางทีฟ้องกันเยอะแยะมากมายบางคนอาจจะเลือกวิธีฟ้องทุกคนมีตังฟ้องแต่อาจจะชนะได้กระดาษซึ่งบอกว่าคำพิพากษาอาจจะข้างหลังนี้เป็นซากปรักหักพังหมดเลยใช่อาจจะกว่าที่จะชนะมามันใจมันบอบช้ำกายมันบอบช้ำการขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกโดยเฉพาะขึ้นศาลมองหน้าคนที่คนเคยรักเนาะมันมีความโหดมันแบบคดีครอบครัวกับคดีมรดกเป็นคดีที่รู้กันลึกที่สุดเพราะคนใกล้ตัวกันรู้ดีที่สุดไม่ต้องเอาพยานนอกเลยครับพยานคนในครอบครัวเท่านั้นที่จะรู้เรื่องในครอบครัวค่ะมันเจ็บปวดว่าวันหนึ่งเคยรักกันสุดท้ายวันนี้ต้องมาฟ้องกันเป็นคดีความแล้วมันก็บอบช้ำทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นให้ดีอย่ามีดีกว่าถ้าจะเลือกแล้วก็ต้องเลือกต้องพอกันต้องพอแล้วต้องคิดว่าคนนี้คือคู่ชีวิตของเราแล้วเราพอแล้วเราไม่สนุกละเราหมดวัยที่จะนี้ละเราพร้อมที่จะไปกับเขาแล้วอย่างเงี้ยจะไปได้นานฮะจะไปได้ดีโอเคโหทนายพัฒน์คะพอเราเล่ากันมาเนี่ยมันมีเคสที่แบบหลากหลายเนาะเราเห็นคนที่มีคดีเยอะแยะโดยเฉพาะกับคู่คนรักของเราพอมาเห็นอย่างเงี้ยณวันนี้ทนายยังอยากมีคู่ไหมคะถามว่าอยากมีไหมก็ทุกคนนะครับมันมีคู่เป็นเรื่องที่ดีแต่คู่นั้นก็ต้องดีนะครับแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าคนนี้ไม่เหมาะกับเราสุดท้ายแล้วเราต้องไปเริ่มใหม่กับคนต้องเริ่มใหม่ตลอดมันก็ไม่โอเคครับเราก็ต้องเลือกครับถ้ามันไม่ได้ดีจริงๆขอโสดดีกว่า และจากที่เราเห็นมาทั้งหมดเลยว่าเขาเป็นแบบนี้เขาต้องเลิกกันเพราะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอันนี้มันมีอะไรที่เราเอามาปรับกับตัวเราได้ไหมว่าถ้าเรามีคู่เราจะไม่ทำเรื่องแบบนี้เลยเพราะมันจะทำให้เราไปกันไม่รอดครับมีอะไรไหมคะมันก็คงมีหลายอย่างครับเช่นอย่างมากความเห็นแก่ตัวเนี่ยต้องตัดออกนะครับความมีเหตุผลเป็นเรื่องสำคัญบางทีผู้ชายก็มีความคิดอีกแบบนึงผู้หญิงชอบงอนน่ะ ไม่รู้มีอะไรงอนอย่างเดียวเสียเวลาไปบางคนเขา
เขาไม่ได้คิดกับเราแบบนั้นเราก็งอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับมันก็เสียเวลาผมเชื่อว่าทุกคนมันมีเหตุผลของกันและกันมันควรจะเล่าข้อดีข้อเสียของกันและกันก่อนมันเป็นสัญญาการอยู่ร่วมกันนะครับมันต้องคุยกันให้ชัดเจนมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสมมติว่าเราอยู่กับเขาเนี่ยสุดท้ายเรารู้ว่าปลายอุโมงค์ต้องเลิกลา10 ปีที่เราอยู่ไปมันเสียเวลาเปล่าครับถ้ามันไปไม่ได้กันจริงๆก็ควรจะแยกกันต่างคนต่างไปเติบโตในทางของตัวเองดีกว่าอย่างนี้ครับดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจตกลงปรงใจแล้วตัวทนายล่ะคะเราไม่แน่นอนวันนี้โสดแต่ถ้าวันข้างหน้าไปเจอใครสักคนที่มันแบบเฮ้ยใช่ว่ะมันทำให้เราทลายกำแพงที่เรามีสเปคของทนายต้องเป็นยังไงคะต้องเป็นคนมีเหตุผลนะฮะแล้วก็ต้องยอมรับตัวตนของเราได้นะครับเราค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องงานเราก็ต้องยอมรับว่าเรามีฐานแฟนคลับเราก็ต้องให้เวลาฐานแฟนคลับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันเนี่ยครับเขาต้องรับในสิ่งที่เราเป็นได้โดยเฉพาะกับงานที่เรารักค่ะสุดท้ายค่ะทนายถ้าวันนี้คนโสดดูอยู่เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่อยากโสดละฉันอยากที่จะไปต่อกับใครสักคนที่ต้องเป็นคนดีจริงๆทริคเดียวที่ทนายอยากจะฝากเมื่อคนต้องการที่จะมีรักใหม่คืออะไรคะทริคเดียวที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้ามีรักใหม่ต้องทำแบบนี้จะทำให้เราอยู่ได้รอดกับคู่ของเราอย่างมีความสุขทริคนึงคืออย่าเอาเรื่องประวัติย้อนหลังของแต่ทั้งตัวเราและตัวเขามาพูดอดีตคือปล่อยมันผ่านไปเราเริ่มกับคนใหม่เราคุยกันเรื่องใหม่ตามกติกาของเราอย่าไปเอาเรื่องที่เราอยู่กับคนเก่ามาหรือว่าเรื่องที่เขาอยู่กับคนเก่ามาเป็นอย่างเงี้ยฮะไม่โอเคแล้วมันจะพังโอ้โหชัดเจนมากรู้เลยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผ่านอะไรหลากหลายมาทำให้เห็นเลยว่าวันนี้เลือกแล้วคืออยู่กับปัจจุบันอย่าย้อนกลับไปเพราะไม่มีอะไรดีขึ้นแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณทนายมากๆเลยนะคะได้แง่มุมทั้งความสนุกเนาะเรื่องกฎหมายก็ทำให้เป็นเคสสตั๊ดดี้ที่เราสามารถนำมาปรับกับเราและป้องกันได้สนุกเนาะแล้วก็ได้แง่คิดดีๆเพื่อไม่ให้เกิดกับตัวเราเองวันนี้ขอบคุณทนายมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้รายการเรานะคะก็มีกิฟต์เซตเป็นของที่ระลึกจากสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะห้างทองอรสาค่ะมีทั้งหมด4สาขานะคะสาขาตากสาขาบ้านตากและสาขาแม่สอดมอบให้ทนายพัฒน์ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะโสดจริงๆเหรอไนกี้ฮอตขนาดนี้โสดมานานแค่ไหนแล้วครับเกือบจะ10 ปีได้พี่ใครถามก็บอกว่าโสดตลอดก็ทุกคนชอบเจอผู้ชายไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยผมเจอสภาวะนั้นแบบว่าผู้หญิงไปมีคนอื่นจับได้เพราะว่าโทรศัพท์ไปเนี่ยแหละอีกฝ่ายนึงผู้ชายเขามารับสายพอดีเขาก็บอกไปเลยว่าเขาเป็นผัวของคนนี้อ๋อเหรอครับแต่พอมันเจอมันพอจะทำใจได้แล้วพอมันเจออีกมันก็รู้สึกว่าโอ้โหหมายถึง2 คนเหรอแล้วมีไหมที่แบบตั้งใจมาเธอมาเป็นของฉันเอาเงินทุ่มมีป่ะมีฮอตมากมีข่าวเยอะกับทั้งนางเอกสาวใหญ่สาวเล็กรวมถึง LGBTQ ด้วยอันนั้นคือเรื่องจริงมีใครที่เป็นเรื่องจริงแสดงว่าไม่ใช่หรือคอนเทนต์หรือเป็นอะไรยังไงเราลื่นไหลทางเพศนะเราไม่ได้จำกัดอยู่แล้วว่าต้องเป็นเพศไหนหรืออะไรไงจริงๆเราสามารถคบกับหรือคุยกับใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิง